างคุณเซนก็หยอดเหรียญได้ถ้าใครจะหยอดเหรียญหรือ 小心没？อันนี้ก็น่ากินมากแต่ว่ายังไม่เคยได้ลองที่พักเรานะคะเดฟวันบ็อกถึงแล้วนะก็ถึงที่พักแล้วนะคะเพื่อนเขาแจ้งว่ามีรหัสเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะโอเคทราบรหัสแล้วนะคะก็จะเปิดรหัสแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะชื่อเราก็ได้ชื่อเรามาแล้วเดฟวันบ็อกไม่มีใครแล้วก็ห้องปิดก็มีเขาต้อนรับเรานะคะเป็นหนูเนาะน้องนอนอยู่ได้มีที่เสียบปลั๊กนอนนอนเพื่อนๆตอนนี้ก็ไม่มีคนประมาณ2 ทุ่มกว่านี่ก็มีน้ำที่ซื้อเนาะมีหนังสือให้อ่านเดี๋ยวเราจะนั่งกินมีซื้อให้ร้านจ้า
ก็แอร์หนาวมากนะคะเฮ้ยมีแก้ว มีขนม มีอะไรหลายอย่างโอเคอันนี้เราก็จะอันนี้ก็ผัดไทย50 บาท ก็จะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปค่ะเดี๋ยวเกมนี้เสร็จแล้วจอจะพาขึ้นข้างบนนะคะก็มีที่อันนี้นะจะเป็นชั้นผู้ชายMING หมิงชั้นหมิงหมิงแปลว่าถ้ามีโลโก้โอเคน่าจะเป็นฟีเมลอยู่ชั้นนี้นะคะโอเคเราอยู่ชั้นนี้มาดูกันมีอะไรบ้างชั้นนี้นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ